พี่อามคะมุกเรียนจบแล้วค่ะได้เกียรตินิยมอันดับ1ด้วยแต่แปลกจังเลยมุกกลับรู้สึกไม่มีความสุขเท่าที่ควรเลยค่ะไม่มีใครยินดีกับมุกเลยนอกจากยุนกับเข็มที่จริงก็อาจจะมีในแม่อีกคนถ้าในแม่ไม่นอนหลับไปซะก่อนพี่อามร่วมยินดีกับมุกด้วยคนนะคะพี่ยินดีด้วยจ้ะพี่ก็มีข่าวดีบอกมุกเหมือนกันพี่เรียนจบแล้วนะช้ากว่าที่ตั้งใจไว้ตั้ง1 ปีเนี่ยความสุขนี่มันก็แปลกจริงๆนะคะของอย่างอื่นยิ่งแบ่งมันก็ยิ่งลดลงแต่ความสุขยิ่งแบ่งก็ยิ่งเพิ่มขึ้นถ้าไม่มีใครมาช่วยแบ่งจากเรากลับรู้สึกเหงาซะอีกนะคะแต่พี่ยังไม่ลืมเลยว่าในช่วงเวลาที่พี่อับจนมากที่สุดเหมือนเรือล่มในทะเลห่างไกลฝั่งคลื่นก็มีแต่สัตว์พี่ออกห่างหาดทรายที่พี่หวังว่าจะก้าวขึ้นไปเหยียบก็ถอยออกไปจนหลับตาแต่ยังมีมือของสาวน้อยคนหนึ่งที่ยึดพี่ไว้แน่นไม่ปล่อยให้กระแสคลื่นพัดพี่ออกไปจนพี่สามารถกลับเข้าเหยียบฝั่งได้อีกครั้งและพี่ก็กำลังจะกลับไปหาสาวน้อยคนนั้นแล้วนะเร็วๆนี้แหละรักมุกที่สุดรักพี่อามเสมอค่ะเดี๋ยวก่อนโอเคครับมอบคุณเจ้าเดี๋ยวนี้ครับพี่ไปเลยค่ะเขาคงไม่เป็นไรแล้วเนาะตรงนั้นล่ะพี่ยามครับงั้นเดี๋ยวพี่ลองนี้แล้วกันครับผมไปเอารถไปรับพี่ดีกว่าโอเคครับพี่อามตัวใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็ขาวขึ้นด้วยยังเป็นผู้ใหญ่ขึ้นตั้งเยอะมุกก็สวยขึ้นนะสวยจนพี่แทบจำไม่ได้อะ
ให้ทายว่าในกล่องนี้มีอะไร ไม่บอกพี่จะรู้ไหมล่ะ ตายละโกหกอะไรไฟนี่แย่เลยเนี่ย หลักฐานมัดตัวขนาดเนี้ย โดยเฉพาะ ฉบับนี้ค่ะ มีบางคนเขาบอกรักมุก เก็บไว้หมดเลยนะ ของที่พี่ยามให้มุกทุกอย่างอะมีคุณค่ากับมุกเสมอ